สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Tech Hangout TV วันนี้มาอยู่กับแอดมินนายอีกครั้งกับการทดสอบวิดีโอนะครับซึ่งรุ่นที่ทดสอบอันนี้ก็คือแบรนด์ HTC ครับเป็นเรือธงรุ่นล่าสุดคือ HTC U12 Plus สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดของทาง HTC นะครับผมมีฟีเจอร์เด่นๆมากมายของการถ่ายวิดีโอทั้งถ่าย 4K 60 fps การสั่นก็ทำงานด้วยอีกทั้งสามารถอัดเสียงได้แบบ3มิติอัดเสียงได้แบบไฮเรสแล้วก็สามารถซูมเสียงได้ครับผมอีกทั้งในรุ่นนี้ HTC ได้เพิ่มมาก็คือเป็นการซูมแบบสมูทครับซึ่งซูมแบบสมูททำให้เราสามารถซูมเข้าไปในจุดที่เราต้องการแบบว่าเหมือนการถ่ายหนังนะครับผมอย่างนี้คือแอดมินเดินถือถ่ายมือเดียวนะครับการสั่นถือว่าทำได้ดีเลยระบบเสียงก็ถือว่าอัดเสียงได้ดีมากๆตัดเสียงรบกวนได้ดีเช่นเคยครับสำหรับรุ่นนี้นั้นจะมีการเปิดโหมดเพิ่มเสียงดังพิเศษก็คือกดตรงนี้ครับเสียงรอบข้างจะเข้ามาได้มากขึ้นแล้วก็อัดเสียงได้ดังกว่าเดิมนะครับสามารถเปิดปิดได้ซึ่งถ้าเราเปิดโหมดนี้ทำให้การซูมเสียงไม่ทำงานนะครับก็เป็นคร่าวๆของการถ่าย 4K แบบ 60 fps ถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวแล้วก็จำกัดได้ประมาณ6นาทีนะครับผมสำหรับการถ่ายตัวไฟล์คุณภาพก็ถือว่าทำได้สวยงามครับผมอันนี้เป็นการถ่ายแบบ 4K 30 fps นะครับของ HTC U12 Plus การทดสอบถือมือเดียวเช่นเคยนะครับตอนนี้แอดมินอยู่ที่ประเทศไต้หวันบ้านเกิดของ HTC เลยบรรยากาศค่อนข้างครึมๆครับในวันนี้ตัวการสั่นก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตัว 4K 30 fps รวมถึงเสียงก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเคยแต่ความนิ่งอาจจะยังไม่นิ่งมากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับบางแบรนด์ที่ใช้ 4K เหมือนกันนะครับยังมีแอบว่าสั่นๆอยู่เล็กน้อยสำหรับตัวกล้องนี่ครับบรรยากาศของประเทศไต้หวันก็ถือว่าบ้านเมืองเขาค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวนะครับมีแบรนด์รถยนต์แปลกๆนะครับของจีนก็มีบรรยากาศที่ไต้หวันก็จะครึ้มๆอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เป็นฝนตกบ่อยมากก็เป็นประมาณนี้ระดับ 4K 30 fps ครับอันนี้เป็นตัวอย่างการถ่ายวิดีโอความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับเฟรมเรทอยู่ที่60 fps 60 fps นะครับอย่างที่บอกไปกันคือตัวภาพนั้นเวลาเคลื่อนไหวหรือว่ามีรถวิ่งอย่างเงี้ยครับภาพจะสมูทขึ้นกว่าตัว30 fps แน่นอนว่าการสั่นตัว HTC ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่แม้จะไม่ได้นิ่งมากเหมือนบางแบรนด์นะครับผมแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยดีกว่าตัวก่อนพอสมควรตัว60 fps นั้นเนี่ยครับเวลาเราเคลื่อนไหวหรือว่ามีรถวิ่งครับจะเห็นความสมูทมากกว่าตัว30 fps อันนี้แอดมินเดินถือมือเดียวนะครับผมเป็นการทดสอบแบบทุกครั้งเห็นว่ามันนิ่งกว่าตัวก่อนพอสมควรเลยเนี่ยดูตรงท้องฟ้านะครับผมเวลาตันกับแสงย้อนแสงก็ถือว่าทำได้ดีครับการตัดสินรบกวนนั้นทาง HTC ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันในตัวนี้ด้วยการที่ใช้ไมค์5ตัวนะครับผมทั้งหมดแล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปรวมถึงตัวนี้จะมีฟีเจอร์คือการเพิ่มเสียงพิเศษนะครับตัวไมค์อาจจะอัดเสียงได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแอดมินจะลองเปิดดูนะครับอันนี้คือการเปิดแบบเพิ่มเสียงพิเศษนะครับผมเสียงจะดังขึ้นรับเสียงได้มากขึ้นนี่เปิดอยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือปิดนะครับถ้าได้ยินเสียงแตกต่างกันชัดเจนระหว่างเปิดกับปิดนะครับผมนี่เปิดครับผมอันนี้คือปิดนะครับผมจะสังเกตได้เลยว่าเสียงได้เข้ามามากขึ้นครับผมก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ Full HD ของ HTC U12 Plus ความละเอียดแบบ Full HD 60 fps ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวครับอันนี้เรามาอยู่กับการถ่าย Full HD 30 fps ครับผมซึ่งการถ่ายแบบนี้ไฟล์จะเล็กที่สุดแล้วก็การสั่นจะทำงานได้ดีที่สุดครับสำหรับตัว HTC U12 Plus จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่าง 60 fps กับ 30 fps นั้นเวลาเลื่อนกล้องหรือว่าเวลาเดินผ่านอะไรพวกนี้ครับภาพตัว 60 fps นั้นจะสมูทกว่าแต่ก็แน่นอนว่าตัว 60 fps นั้นก็จะเสียในเรื่องของพื้นที่ในการถ่ายนะครับจะกินมากกว่าตัว 30 fps นี้มีลองถือมือเดียวเช่นเคยนะครับกับการทดสอบการตัดเสียงรบกวน HTC ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็คุณภาพของเสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวมินจะทดสอบการฟีเจอร์การซูมแบบสมูทนะครับแล้วก็การซูมเสียงนะครับผมต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาในรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับของทาง HTC ในการสมูทซูมนะครับหรือว่า Sonic Zoom ในชื่อทางการนี่ครับก็เป็นคร่าวๆกับการถ่ายวิดีโอ Full HD 30 fps ครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่แอดมินจะบอกก็คือเป็นฟีเจอร์ Sonic Zoom นะครับซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้จะเป็นการซูมแบบสมูทนะครับทำให้เราสามารถซูมไปในจุดที่ต้องการได้แบบสมูทยิ่งขึ้นไม่ต้องมาใช้มือกัดระยะหรือว่าใช้มือกดซูมนะครับเราแตะไปที่ตัวซูมนะครับแล้วก็ปัดไปด้านซ้ายมันจะเป็นการซูมเข้าไปแบบสมูทนะครับเห็นไหมครับนี่กล้องมันจะค่อยๆเข้าไปอย่างช้าๆ2 เท่า 3 เท่าแล้วก็ซูมไปจนสุดนะครับเราสามารถขยับกล้องไปได้ปกติเลยนะครับเหมือนเป็นการซูมปกติเลยซึ่งสามารถกดหยุดได้กลางคันนะครับแล้วก็เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับมาได้ครับมันก็จะเป็นการซูมออกอัตโนมัติถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่ทาง HTC ใส่เข้ามานะครับเป็นการซูมเฉพาะที่จะคล้ายๆของทาง LG ที่เคยมีมาฮะคล้ายๆรุ่นนี้นะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว